วัสดีค่ะครัวอารีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำเมนูผัดผงกะหรี่กุ้งกันนะคะวัตถุดิบที่ใช้นะคะก็จะมีไข่ไก่นะคะ2 ฟองนะคะมีกุ้งค่ะแกะเปลือกออกผ่าหลังนะคะหัวหอมใหญ่ค่ะอันนี้หั่นแล้วนะคะขึ้นช่ายค่ะน้ำปลาค่ะประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลทรายค่ะ1 ช้อนโต๊ะค่ะพริกสดค่ะประมาณ 5-6 เม็ดนะคะอันนี้ผ่าครึ่งนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำผงกะหรี่นะคะอันนี้อยู่ในซองนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแกะออกมาปรุงกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะใช้ไข่ไก่นะคะก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะใส่กุ้งลงไปผัดค่ะใส่หัวหอมลงไปค่ะจากนั้นก็จะใส่ผงกะหรี่ที่เราตีไว้กับไข่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะใส่พริกสดลงไปค่ะพริกสดเนี่ยเราใส่แค่ขอให้เขามีสีสันนะคะใช้เป็นพริกใหญ่ก็ได้นะคะพริกหยวกที่เป็นสีเขียวแดงๆใหญ่ๆอะค่ะใช้ได้เหมือนกันเพิ่มสีสันให้สวยน่าทานนะคะเติมน้ำปลาลงไปนะคะน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะนิดเดียวนะคะใช้ประมาณครึ่งช้อนชาเพราะว่าบ้านเราไม่ทานหวานนะคะจากนั้นก็ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปค่ะแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะหน้าตาของผัดผงกะหรี่กุ้งของเรานะคะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะคะถูกใจก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแชร์กันเยอะๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะว่าเราจะมีเมนูอะไรใหม่ๆเด็ดๆออกมาให้ทำให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ